ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วหมดนั่นความหมายของพระเราไม่สนใจเชื่อพระพุทธเจ้าก็คือเชื่อกิเลสเอากิเลสเป็นสรณะกถามีจงพวกนี้พวกจงถ้าประเภทเอากิเลสเป็นสรณะกถามีจงเท่านั้นถ้าเอาทำเป็นสรณะกถามีฟื้นฟูยังไม่ดีทำเท่านั้นเป็นของที่เลิศเลยสุดยอดสำหรับพระธรรมสมบัติเป็นเครื่องประดับพระวัตถุสมบัติเป็นเครื่องประดับโลกเขาธรรมสมบัตินี่เป็นเครื่องประดับพระนะตั้งแต่ศีลสมบัติสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติวิมุตติสมบัติวิมุตติญาณทัศนสมบัตินี่เป็นสมบัติของพระและเป็นสมบัติอันเลิศเลยของพระให้พากันประคับประคองโดยการประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีมีสติปัญญารอบขอบคิดสมบัติเหล่านี้จะไม่กระจายหายไปไหนและจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะเราตั้งใจ